ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเลือกสวระดับประเทศก็ผ่านพ้นไปแล้ว แม้ว่าระยะเวลาที่ใช้ในการเลือกจะล่วงเลยมาค่อนข้างจะมากนะครับวันนี้ทางเลขากกต.คุณแสวงบุญมีก็ออกมาแถลงนะครับในฐานะผู้อำนวยการจัดการเลือกระดับประเทศก็ได้ส่งรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นสวทั้ง200คนแล้วก็บัญชีสำรองอีก100คนให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งไปแล้วหลังจากนี้ตามกฎหมายก็คือต้องรอก่อนไม่น้อยกว่า5วันเพื่อตรวจสอบว่าการเลือกเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่แล้วก็ค่อยประกาศในวันที่3กรกฎาคมนะครับที่กกต.ทั้งก่อนและประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานก็ได้ประกาศผลคะแนนนะครับซึ่งทางสำนักงานก็ลงทางเว็บไซต์แล้วก็สื่อได้นำไปเผยแพร่ไปแล้วก็ได้ผู้ที่จะไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาคือผลคะแนนที่เข้าเกณฑ์ที่จะไปเป็นสมาชิกวุฒิสภากลุ่มละ10คนแล้วก็มีสำรองกลุ่มละ5คนก็คือจำนวน200บวก100คนก็เมื่อวานได้ประกาศผลคะแนนไปแล้วแล้วก็ผมในฐานะผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศก็ได้แจ้งรายงานผลคะแนนให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ก็ต้องจะพิจารณาประกาศผลในช่วงไหนก็ต้องรอไว้อีกไม่น้อยกว่า5วันไม่น้อยกว่า5วันเนี่ยนับไปก็น่าจะตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไปกรณีที่ถ้าจะคัดค้านการเลือกตั้งนะครับก็จะมีอยู่ก่อนประกาศผลก็คือกรณีที่คัดค้านการดำเนินการเลือกเหมือนเมื่อวานเนี่ยเหมือนในชั้นอำเภอชั้นจังหวัดเนี่ยนะครับก็ยังยื่นได้ที่ศาลฎีกาภายใน3วันนับแต่วันมีคำสั่งก็คือที่กปน.ท่านวินิจฉัยเมื่อวานเนี่ยก็นั่นก็คือยื่นในศาลฎีกาได้เป็นการร้องการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับไม่ใช่เรื่องความไม่สุจริตและเที่ยงธรรมร้องที่กกต.ทั้งก่อนและหลังประกาศผลได้ก็มี2ช่องทางในการที่จะร้องคัดค้านนะฮะร้องที่ศาลฎีกาภายใน3วันนับตั้งแต่วันเลือกหรือร้องที่กกต.ร้องที่กกต.เนี่ยจะร้องก่อนหรือหลังการประกาศผลก็ได้พอร้องที่กกต.เสร็จแล้วกกต.ก็จะพิจารณาแล้วก็ส่งให้กับศาลฎีกาได้วินิจฉัยต่อไปซึ่งท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะฮะคำร้องให้ตรวจสอบการเลือกสวครั้งนี้ตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดมาจนถึงระดับประเทศรวมแล้ว614เรื่องนะฮะ614ผมจะจำแนกเป็นเรื่องคุณสมบัติให้ลบชื่อเนี่ย400กว่าใน614เนี่ยมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องคุณสมบัติ 65% ก็น่าจะ400นิดเดียว430ลองอาจจะไม่ตรงนะครับตรงเป๊ะๆเพราะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคำร้องเรื่องความไม่สุจริตนี่ 14% นี่บอกเรื่องให้เงินให้ทรัพย์สินตามมาตรา77วงเล็บ1เนี่ยนี่แหละมี 14% นอกนั้นก็เป็นคำร้องที่จ้างลงสมัครเรียกรับให้ลงคะแนนอะไรพวกนี้กระจายกันไปจนรวมทั้งการลงนับคะแนนเจ้าหน้าที่ขานคะแนนเกี่ยวกับในวันเลือกเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็ประมาณ 4% ก็รวมแล้วก็ได้ 100% ก็จะรวมเป็น614ในชั้นจังหวัดเนี่ยจะร้องมากที่สุดมีน่าจะ400ในชั้นอำเภอช่วงนั้นเพราะเขาขอร้องให้ลบชื่อออกเยอะมากซึ่งเราได้ลบออกแล้วก็ไปศาลฎีกานี่ก็เป็นคำร้องส่วนหนึ่งซึ่งศาลตัดสินซึ่งคดีพวกนี้เราต้องให้ใบเขาเรียกว่าใบส้มซึ่งกำลังดำเนินการขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะอยู่ในส่วนนี้ด้วยส่วนคำร้องระดับจังหวัดเนี่ยน่าจะมี175เรื่องในระดับประเทศยังไม่มีครับนี่ฮะแล้วก็ที่พูดกันเยอะก็คือเรื่องของการหัวกับการบล็อกโหวตทางคุณแสวงก็อธิบายนะฮะพอให้เห็นภาพบ้างว่าคือสมมติถ้าเขาชวนกันมาแล้วเขาคุยกันเราแลกคะแนนกันนะโดยที่ไม่จ่ายเงินกันนะแล้วคุณลงให้ผมเดี๋ยวผมลงให้คุณแลกคะแนนกันอันนี้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้ามีการจ่ายเงินอันนี้ผิดละอันนี้ผิดเข้าข่ายมีความผิดนักข่าวถามว่ามีคนสังเกตว่ามีคนสังเกตว่าห้องน้ำชายเนี่ยคนเข้าห้องน้ำกันนานผิดปกตินานผิดปกติมีการจ่ายเงินกันในนั้นหรือเปล่าคุณแสวงบอกผมก็เดินเข้าไปบ่อยนะผมก็เดินเข้าไปบ่อยแล้วก็ส่งคนของกกต.เข้าไปอยู่ในห้องน้ำด้วยก็มีการคุยกันจริงมีการคุยกันจริงเรื่องคะแนนกันจริงแต่เขาไม่ได้มีการจ่ายเงินกันจะให้ทำยังไงใช่ไหมฮะ600 กว่าเรื่องนะ600 กว่าเรื่อง
วันนี้คุณเสรีสุวรรณพานนท์สวนะครับได้พูดถึงเรื่องของการเลือกสวว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากเรื่องหัวกันนะครับคุณเสรีก็บอกว่าพยายามก็ดูด้วยความเป็นกลางในการเสนอความเห็นมาตลอดข้อสำคัญคือหลักกฎหมายที่กำหนดไว้เปิดช่องทางแนวทางให้คนที่มาสมัครนะครับไม่ลงคะแนนให้ตัวเองก็ได้พอไม่ลงคะแนนให้ตัวเองก็ได้มันก็เลยเป็นแนวทางนะวิธีการอย่างหนึ่งที่หากใครเห็นว่าผู้สมัครสวคนใดเหมาะสมเขาก็จะสมัครมาเพื่อเลือกคนอื่นไม่เลือกตัวเองนี่จึงเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะโดยกล่าวหาว่าเมื่อไม่เลือกตัวเองก็ได้0 แต้มพอได้0 แต้มก็บอกว่านี่ถูกซื้อตัวมาถูกว่าจ้างมามันก็อาจเป็นไปได้หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับที่สำคัญคือกฎหมายเขาให้แนวทางเอาไว้ว่าไม่เลือกตัวเองก็ได้ฉะนั้นเนี่ยเราจะไปบอกว่าใครที่ได้0 คะแนนไอ้นี่มึงมาสมัครเนี่ยมีคนจ้างมาแน่เป็นไปได้ยังไงมาสมัครแล้วไม่เลือกตัวเองที่กฎหมายไม่ผิดก็เปิดช่องไว้ไม่ให้เลือกตัวเองได้ไม่ให้เลือกตัวเองก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไปว่าเขาไม่ได้แม้ว่าจะดูแปลกๆใช่ไหมฮะดังนั้นเราต้องยึดหลักให้ดีว่าการวินิจฉัยเรื่องเหล่านี้ให้ยุติในแนวทางใดเราต้องยอมรับกติกาไปแบบนี้ถ้ากติกาไม่ดีคุณก็ต้องไปแก้กติกาในอนาคตแต่ไม่ใช่ไปแสวงหาหลักฐานเพื่อให้คนกระทำความผิดให้ได้อันนี้ผมไม่เห็นด้วยส่วนจะได้สวใหม่มาทำตามหน้าที่ตามกรอบระยะเวลาหรือไม่นั้นถ้ากกต.หนักแน่นยึดมั่นในหลักกฎหมายและความถูกต้องใครทำผิดก็ลงโทษและถูกตัดสิทธิ์กันไปถ้ากกต.ยึดอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาคืออย่าล้มการเลือกตั้งเลยคุณเสรีบอกนะคือความผิดถ้าเจอพิจารณาเป็นรายคนจะถึงขนาดไปล้มระบบไปล้มการเลือกตั้งเลยอันนี้ประเทศมันก็จะปั่นป่วนและยุ่งเหยิงฉะนั้นว่ากันเป็นกรณีเป็นรายบุคคลไปแล้วก็ต้องเอาหลักฐานเป็นตัววัดนะฮะอย่าไปเอาข้อสังเกตนะอย่าไปเอาข้อสังเกตคือข้อสังเกตเนี่ยมันถกกันไม่รู้จบเอาหลักฐานเป็นหลักเอาหลักฐานเป็นหลักเอาหลักฐานที่เป็นรูปธรรมอย่างที่บอกกฎหมายเขาเอื้อเอาไว้ให้แบบนี้นะฮะเขาทำตามแบบนั้นแม้ว่าจะเห็นแปลกๆแต่ก็ไปเอาความผิดเขาไม่ได้วันนี้มีหลายคดีฮะคดีสำคัญนะครับวันนี้ศาลอาญาพระโขนงนะครับได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคือศาลขั้นที่3สุดท้ายแล้วนะครับคดีที่คุณสิริรัตน์แทร่ตั้งภรรยาของคุณชูวงศ์แทร่ตั้งหรือว่านักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างระดับประเทศนะครับกับพวกแล้วก็อัยการร่วมกันเป็นโจทก์ฟ้องนะครับพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์อดีตสสนครสวรรค์นะครับเป็นจำเลยในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับเหตุการณ์เกิดเมื่อ26 มิถุนายน 2558นะครับนายชูวงศ์อายุ50 ปีนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะฮะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วก็มีนายบัญญินนั่งอยู่ข้างๆนะนายบัญญินนั่งอยู่ข้างๆนะครับเป็นคนขับแล้วก็นายชูวงศ์นะเป็นคนนั่งอยู่ข้างๆรถไปชนต้นไม้ที่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับคดีนี้นะฮะเป็นคดีที่อื้อฉาวมากนี่ฮะศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 64 การกระทำของจำเลยกับพวกนะครับเป็นการร่วมกันกระทำโดยเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและเพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดเพื่อปกปิดความผิดของตนนะครับหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ได้กระทำไว้นะครับนี่ศาลชั้นต้นนะครับ 20 มกราคม 64 ต่อมาจำเลยอุทธรณ์ 25 สิงหาคม ปี 65 ศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริงนะครับยื่นอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นศาลชั้นต้นพิพากษามานั้นศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยพิพากษายืนทนายความฝั่งญาติของนายชูวงศ์ก็ออกมานะครับให้สัมภาษณ์ในวันนี้หลังจากที่ศาลอาญาพระโขนงอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้โดยศาลฎีกาพิพากษายืนประหารชีวิตนายบัญญินนะครับประหารชีวิตนายบัญญินแต่ว่าในรายละเอียดต้องรอคัดคำพิพากษามาดูก่อนนะครับนี่เป็นเหตุฆาตกรรมอำพราง
เสียชูวงศ์เกิดขึ้นในระยะ7 วันหลังจากนายบัญญินได้ให้คนใกล้ชิดปลอมลายเซ็นลักลอบโอนหุ้นของเสียชูวงศ์มูลค่าประมาณ300 ล้านบาทนี่เป็นอีกหนึ่งคดีที่นายบัญญินถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุก20 ปีนะครับคือคดีปลอมลายเซ็นนะฮะอันนั้นถูกจำคุก20 ปีนะครับเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 ส่วนคดีที่ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทำเป็นเกิดอุบัติเหตุรถปีนฟุตบาทแล้วก็ไปชนต้นไม้อันเนี้ยศาลตัดสินประหารชีวิตนะฮะครับ นี่นะฮะแล้วก็ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ